สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเปิดร้านขายผักกันจ้าเริ่มจากการจัดร้านก่อนนะคะนี่เลยเราติดป้ายเข้าไปกับโต๊ะขายผักของเราจากนั้นเรามาจัดผักกันเลยเริ่มจากมะละกอแครอทนี่เลยจัดเสร็จแล้วเราก็มาวางบนโต๊ะเลยจากนั้นก็นำต้นหอมพริกสดมะเขือยาวมาวางเรียงไว้แล้วก็จะมีกะหล่ำดอกมีพริกหวานสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะคะวางไว้เลยจากนั้นก็จะเป็นพวกผักกาดขาวแล้วก็ถั่วฝักยาวที่ขาดไม่ได้ก็คือตาช่างนั่นเองและก็ยังมีมะม่วงข้างบ้านนะคะวันนี้มี2 พวงเก็บมาขายพร้อมกันเลยเป็นยังไงบ้างร้านขายผักของเราถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมส่งหัวใจมาให้ด้วยนะคะเย้ในที่สุดโต๊ะขายผักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมเปิดร้านได้เลยจ้า